สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องไฟลวงทางอมรินทร์ทีวี SD ช่อง 34ละครแนวดราม่าสุดเข้มข้นจากบทประพันธ์ของโสภี พรรณรายผลงานจากค่ายเชง2561เป็นเรื่องราวของนพรุตบุญยกรลูกชายคนเดียวของนายแพทย์ประกอบบุญยกรศัลยแพทย์มือหนึ่งของประเทศและยังเป็นเจ้าของโรงพยาบาลบุญยกรโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังโดยในแพทย์ประกอบบริหารด้วยหลักการคิดถึงชีวิตคนก่อนค่ารักษาเสมอทำให้ในแพทย์ประกอบและโรงพยาบาลบุญยกรเป็นที่พึ่งตั้งแต่คนรวยที่สุดไปจนถึงคนจนที่สุดนพรุตเป็นลูกชายที่ติดพ่อมากเขาตามพ่อไปทุกที่ตั้งแต่เด็กทำให้เขาซึมซับหัวใจที่มีแต่ความเมตตาของพ่อแต่เขาไม่ได้เลือกจะเป็นหมออย่างพ่อแต่กลับเลือกเรียนบริหารเพื่อมาช่วยเสริมความมั่นคงให้กับโรงพยาบาลพ่อมีหน้าที่รักษาคนส่วนเขามีหน้าที่รักษาโรงพยาบาลของพ่อและขยายโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยมากขึ้นอย่างที่พ่อหวังเมื่อพรวลัยพยาบาลสาวเข้ามาทำความใกล้ชิดกับนพรุตแม้ใครๆจะมองว่าพรวลัยเป็นผู้หญิงที่สวยทั้งหน้าตาและจิตใจแต่นพรุตกลับคิดว่าพรวลัยเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ไม่จริงใจนพรุตรู้ทันว่าพรวลัยเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์จึงไม่เคยใส่ใจผู้หญิงคนนี้นั่นทำให้พรวลัยรู้สึกเสียหน้าเพราะแม้พรวลัยจะเป็นคนสวยแต่เธอก็มีปมในใจว่าชีวิตของเธอเป็นเด็กกำพร้าฐานะยากจนพรวลัยคิดเสมอว่าคนอื่นต้องดูถูกเหยียดหยามเธอพรวลัยจึงหันไปพยายามเอาตัวเข้าไปใกล้ชิดกับนายแพทย์ประกอบแทนเพราะนายแพทย์ประกอบสามารถดูแลชีวิตเธอให้สบายและเธอยังได้หยามนพรุตกลับอีกด้วยพรวลัยเล่นบทเด็กกำพร้าขาดความอบอุ่นอยากได้ความรักจากนายแพทย์ประกอบแม้นายแพทย์ประกอบจะพยายามห้ามใจเพราะตนอายุมากและมีคุณงามพิษอยู่ทั้งคนแต่เพราะความใกล้ชิดและเสน่ห์ของพรวลัยทำให้นายแพทย์ประกอบเผลอไผลหลงรักพรวลัยจนหมดหัวใจถึงขนาดยอมขอหย่ากับคุณงามพิษภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายสิบปีเพื่อแต่งงานกับพรวลัยแต่คุณงามพิษไม่ยอมหย่าแม้จะสุดป่วยเพราะตอมใจโดยมียาดาลูกสาวคนเล็กซึ่งเป็นจิตแพทย์คอยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของแม่นพรุตโกรธนายแพทย์ประกอบมากจนมีปากเสียงกันรุนแรงนายแพทย์ประกอบยอมรับผิดและขอร้องให้นพรุตเข้าใจความรักของเขากับพรวลัยแม้คุณงามพิษจะไม่ยอมหย่านายแพทย์ประกอบก็ขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับพรวลัยในฐานะสามีภรรยานพรุตทั้งเสียใจและผิดหวังในตัวพ่อมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะยังรักพ่อมากจึงยอมถอยออกจากชีวิตของพ่อไม่อยากรับรู้เรื่องราวของพ่อกับพรวลัยอีกแล้วหนีไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวโดยมีกิตติลูกพี่ลูกน้องรุ่นน้องและเจนจิราน้องสาวของกิตติอาสาดูแลคุณงามพิษและยาดาแทนนพรุต2 ปีผ่านไปแม่นพรุตจะใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวเงียบๆแต่ความสามารถในด้านการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดของนพรุตทำให้บริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงติดตามให้นพรุตช่วยวางกลยุทธ์ให้แต่นพรุตไม่ต้องการผูกมัดกับบริษัทไหนเพราะเขากลายเป็นคนกลัวความผูกพันเหมือนที่เขาเคยรักและผูกพันกับพ่อนพรุตจึงรับงานแบบอิสระไม่อยู่ภายใต้ใครจนวันหนึ่งนพรุตมีกำหนดไปร่วมงานกับบริษัทต่างประเทศด้วยค่าตัวหลายล้านแต่นพรุตก็ทิ้งเงินนั้นอย่างไม่แยแสเพราะทราบข่าวจากยาดาว่านายแพทย์ประกอบเสียชีวิตเพราะโรคหัวใจนพรุตมาร่วมงานศพของนายแพทย์ประกอบแต่ไม่เจอพรวลัยในงานมีเพียงคุณงามพิษกิตติยาดาและเจนจิลาที่จัดงานศพ
กิตติและเจนจิลาคอยติดตามดูพรวลัยแทนนพรุตมาตลอดเล่าว่าพรวลัยได้หุ้นส่วนโรงพยาบาลจากนายแพทย์ประกอบจนทำให้ขึ้นตำแหน่งเป็นประธานบอร์ดบริหารและสั่งให้นิทานอดีตเลขาของนายแพทย์ประกอบมาเป็นผู้ช่วยดูแลงานบริหารทั้งคุณงามพีทยาดาและเจนจิลามั่นใจว่าพรวลัยกับนิทานต้องมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาและยิ่งไปกว่านั้นทุกคนยังเชื่อว่าที่นายแพทย์ประกอบเสียชีวิตเกิดจากการรักษาที่ผิดพลาดของหยดเทียนน้องสาวของพรวลัยทำให้พรวลัยไม่ยอมมางานศพของนายแพทย์ประกอบแต่กิตติที่ยังมีความเป็นกลางและมีเหตุผลบอกนพรุตว่าหยดเทียนมีนิสัยแตกต่างจากพรวลัยและได้ข่าวมาว่าหยดเทียนไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่พรวลัยทำแต่เจนจิลากับเยดาเชื่อว่าหยดเทียนร่วมมือกับพี่สาวฆ่าในแพทย์ประกอบเพื่อเอาทรัพย์สินเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งมาเคารพศพในชื่อพรวลัยแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่พรวลัยตัวจริงแต่คือหยดเทียนน้องสาวของพรวลัยและยังเป็นแพทย์ที่ดูแลในแพทย์ประกอบจนเสียชีวิตคุณงามพิษไล่หยดเทียนออกจากงานแต่หยดเทียนพยายามขอโทษและยืนยันว่าจะทำทุกอย่างเพื่อเอาสิ่งที่เป็นของในแพทย์ประกอบมาคืนให้คุณงามพิษด้านนพรุตวางตัวนิ่งเงียบมองหยดเทียนเพื่อวางแผนเอาคืนพรวลัยจนถึงวันเปิดพินัยกรรมของครอบครัวได้แจ้งว่าคุณประกอบยกที่ดินจำนวนหนึ่งให้พรวลัยนพรุตจำได้ว่าเป็นที่ดินที่คุณประกอบตั้งใจจะยกให้ตนเพื่อสร้างขยายโรงพยาบาลต่อไปคุณงามพิษรับไม่ได้ที่เธอยังไม่ได้หย่ากับนายแพทย์ประกอบถือว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องส่วนพรวลัยที่เป็นแค่เพียงเมียน้อยกลับได้สมบัติไปมากมายทำให้คุณงามพิษโรคหัวใจกำเริบต้องเข้ารักษาตัวเมื่อพรวลัยรู้ว่านพรุตให้หยดเทียนดูแลคุณงามพิษพรวลัยสั่งห้ามเพราะเชื่อว่านพรุตต้องมีแผนเอาคืนตนแน่แต่หยดเทียนไม่สนใจคำพูดของพรวลัยเธอรู้ว่านพรุตไม่ชอบเธอแต่ก่อนที่นายแพทย์ประกอบจะเสียชีวิตนายแพทย์ประกอบขอร้องให้หยดเทียนดูแลคุณงามพิษหยดเทียนจึงต้องทำเพื่อไถ่โทษกับสิ่งที่พรวลัยทำผิดเพราะหยดเทียนรู้สาเหตุที่ทำให้คุณประกอบสุดหนักพอได้รู้ความจริงว่าพรวลัยเป็นชู้กับนิทานและหยดเทียนยังรู้ด้วยว่าพรวลัยแอบเปลี่ยนพินัยกรรมจนได้ที่ดินที่ควรจะเป็นของนพรุตมาพอพรวลัยกับนิทานวางแผนจะขายที่ดินเพื่อเอาเงินเปิดบริษัทนำเข้ายาจากต่างประเทศและขายยาให้กับโรงพยาบาลในราคาสูงหยดเทียนรู้ว่าพี่สาวเลี้ยงเธอมาแต่เธอไม่สามารถทนเห็นพี่สาวทำผิดอีกต่อไปได้หยดเทียนจึงยอมอยู่คนละข้างกับพรวลัยโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1 สนยุครับบทเป็นนพรุตลูกชายคนโตของประกอบและงามพิษหนุ่มหล่อสมาร์ทรักครอบครัวมากเป็นนักธุรกิจที่ฉลาดวางแผนเก่งไม่เคยเอาเปรียบใครและไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคนที่2 พิมประภารับบทเป็นหยดเทียนน้องสาวของพรวลัยเป็นคนจิตใจดีเรียนเก่งการศึกษาดีทำงานเป็นแพทย์ด้านอายุรกรรมเป็นคนอดทนถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้ไม่เห็นด้วยกับพี่สาวที่ใช้ความสวยเป็นใบเบิกทางคนที่3 บีน้ำทิพย์รับบทเป็นพรวลัยเป็นคนสวยที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะเคยมีชีวิตที่ยากจนทำให้เกลียดความลำบากและความยากจนจึงใช้ความสวยเป็นใบเบิกทางไปสู่ความสำเร็จคนที่4 อ้นสราวุธรับบทเป็นนิทานหนุ่มหล่อเจ้าคารมพูดเก่งฉลาดเจ้าเล่ห์เป็นชู้กับพรวลัยคอยช่วยเหลือพรวลัยหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองคนที่5 ฟุกจิระรับบทเป็นกิตติพี่ชายของเจนจิราเป็นเพื่อนกับนพรุตเป็นผู้ชายอบอุ่นใจดี
มองโลกในแง่บวก เห็นแง่มุมของคนหลากหลาย ไม่เชื่อความข้างเดียว และเขาแอบรักหยดเทียน คนที่ 6พลอยภัทรากร รับบทเป็นเจนจิรา น้องสาวของกิตติ แอบชอบนพรุตเป็นคนมุทะลุ คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น พร้อมจัดการกับผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้นพรุต คนที่ 7พิมพ์ลัดกมล รับบทเป็นยาดาหรือน้องเล็ก ลูกสาวคนเล็กของประกอบกับงามพิษ น้องสาวของนพรุต เป็นจิตแพทย์สาว อ่อนหวาน เรียบร้อย เชื่อฟังผู้ใหญ่ คนที่ 8ดูสัญญา รับบทเป็นนายแพทย์ประกอบ เจ้าของโรงพยาบาลบุญยกร เป็นนายแพทย์ที่อบอุ่น รักครอบครัว แต่มาหลงเสน่ห์พรวลัย จนทุ่มเททรัพย์สินเงินทองให้มากมาย เมื่อรู้ความจริงว่าพรวลัยมีผู้ชายอื่น จึงตรอมใจตาย และคนที่ 9เปิ้ลจารุณี รับบทเป็นคุณงามพิษ ภรรยาของนายแพทย์ประกอบ แม่ของนพรุตและยดา รักประกอบมาก จนทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียชีวิตอย่างกระทันหันเพราะพรวลัย ช่วงแรกจึงโกรธเกลียดพรวลัยมาก แต่เมื่อเจอความดีของหยดเทียน จึงค่อยๆลดความแค้นลง มาร่วมลุ้นกันได้ว่าบทสรุปไฟแค้นที่ลุกโชนในครั้งนี้ หยดเทียนผู้ตกเป็นเครื่องมือในการชำระแค้น จะสามารถดับไฟแค้นในใจของนพรุตได้หรือไม่ ส่วนพรวลัยที่มาพร้อมกับกิเลสของมนุษย์ เส้นทางชีวิตจะเป็นเช่นไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องไฟลวงทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 21:30 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ค่ะชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามเราชมกันได้เลย